สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรื่องผีรอบโลกในเล่มอาถรรพ์ขวัญผวานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนเสียงใครทำยังไงดีเธอลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่าฉันไม่รู้ถ้าพ่อรู้ว่าทำโทรศัพท์หายไปต้องว่าฉันแน่ๆเลยลองนึกให้ดีสิว่าใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เอาอย่างนี้ลองใช้เครื่องฉันโทรเข้าดูไหมเผื่อจะมีใครเก็บไว้ถ้าเขาเก็บได้แล้วไม่ยอมคืนล่ะลองก่อนเถอะคืนไม่คืนค่อยว่ากันตืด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 ค่ะรับแล้วพูดดีๆนะถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนฉันเป็นเจ้าของโทรศัพท์นี่นะคะค่ะช่วยเอาโทรศัพท์มาคืนหน่อยได้ไหมคะค่ะหรืออยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวฉันจะไปเอาค่ะนี่คุณไม่จะพูดอะไรอย่างอื่นเลยเหรอค่ะกดนี่อย่ามากวนฉันนะใจเย็นๆหน่อยสิอ่ะดันกิ้งเข้าไปซะได้เป็นอะไรหรออยู่นี่ไงว้ายเจอแล้วดีใจจังเลยว่าแต่เมื่อกี้ใครคุยกับเธอฮะจบไปแล้วนะคะกับเรื่องผีอาถรรพ์ขวัญผวาถ้าเกิดว่ามีตอนใหม่หรือมีเวลาว่างจะมาอัดให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย